สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัววันนี้นะฮะมีเมนูในรถไฟครับมาฝากหลายๆคนอาจจะชอบข้าวผัดบนรถไฟที่มันสีส้มๆแดงๆนะครับวันนี้นะจะมาทำข้าวผัดรถไฟให้ดูนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของเมนูข้าวผัดรถไฟนะครับก็จะมีข้าวสวยครับกุ้งปลาหมึกคะน้าครับมะเขือเทศครับหอมใหญ่ไข่ไก่กระเทียมสับต้นหอมซอยซอสเย็นตาโฟสำเร็จรูปนะครับมีขายทั่วไปนะครับน้าซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาลพริกไทยครับและสุดท้ายน้ำมันพืชนะครับส่วนผสมก็ครบแล้วนะครับเราไปลงมือทำกันเลยครับเรามาเริ่มทำข้าวผัดรถไฟกันเลยนะครับตั้งกระทะไว้เลยนะครับเอาใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะครับครับน้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไปเลยครับผัดให้กระเทียมหอมครับก่อนนั้นก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะครับจะได้ช่วยทำให้กลิ่นหอมพอได้กลิ่นหอมของกระเทียมและหัวหอมแล้วนะครับเราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยนะครับของน้าก็จะมีปลาหมึกและกุ้งครับใส่ลงไปเลยหลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปด้วยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผัดให้กุ้งกับปลาหมึกสุกด้วยนะครับกุ้งกับปลาหมึกเราก็สุกนะครับเดี๋ยวเราใส่คะน้าลงไปครับเราจะผัดให้คะน้าเขาสลดนิดนึงครับเราจะใส่ข้าวลงไปเนาะนี่นะใช้ก้านคะน้าด้วยนะครับแต่ก้านคะน้าของน้าจะเล็กๆนิดนึงสำหรับใครที่มีก้านคะน้าใหญ่อย่าลืมปอกเปลือกมันออกด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวจะทานไม่อร่อยนะครับคะน้าก็สลดแล้วนะครับเดี๋ยวน้าก็จะใส่ข้าวลงไปเลยก็คลุกเคล้านะครับแล้วเราก็ปรุงรสนะครับแล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวครับซอสหอยนางรมครับน้ำปลาครับก่อนน้ำตาลครับพริกไทยครับแล้วก็ซอสเย็นตาโฟสำเร็จรูปนะครับใส่ลงไปเลยแล้วเราก็ผัดเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับข้าวผัดของเราก็จะออกสีส้มๆนิดนึงครับเดี๋ยวน้าจะใส่มะเขือเทศลงไปนะครับที่น้าใส่มะเขือเทศท้ายสุดนี้เพื่อไม่ให้มะเขือเทศมันเละนะครับครับข้าวผัดก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวน้าจะโรยด้วยต้นหอมนะครับเพื่อความหอมนะครับครับของน้าก็จะสีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้สีเข้มกว่านี้ให้ใส่ซอสเย็นตาโฟเพิ่มนะครับหรือมันอาจจะขึ้นอยู่กับซอสเย็นตาโฟนะครับบางทีมันมีสีส้มบางทีมันมีสีแดงเนี่ยครับมันใช้สีที่ต่างกันนะครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ
ครับก็เสร็จแล้วนะครับข้าวผัดรถไฟนะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้น่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ